าพี่น้องมาเบิ่งเงาะพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกมาพายุข่าวลายมือเนาะพี่น้องเนาะเงาะหล่นเบิดพี่น้องเบิ่งแม่ป้าตเหลือแต่กิ่งงาแบบนี้แหละพี่น้องหล่นหมดแล้วนะครับโอ้ยเบิ่งแน่อันดำนี่ก็แม่นนะพี่น้องนะอันดำนี่ก็แม่นฝนนะฝนตกหลายมือติดต่อกันเนาะแล้วก็เลยเห็นให้เงาะหล่นนะครับอีกอย่างกับอย่างที่ผมบอกไว้เนาะก่อนหน้านี้เนาะผมว่าผมจะบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับก็เลย อาจจะมีผลตรงนั้นได้เนาะนะครับนี่แต่หล่นหมดพี่น้องนะถือว่าซ้ำนี่ก็ใกล้จะแก่เนาะใกล้จะแก่ใกล้จะโตเต็มที่แล้วมิแต่จะสุกสุกไปหนาก็เลยเห็นให้ฝนหลายเนาะตรงหัวตัวนี้เนาะคอนมันจะเน่าละกายนี่แมงใหม่มาเจาะเนาะก็เลยเห็นให้มันหล่นนะครับเป็นดำๆแบบนี้ลูกขนาดนี้แหละนะครับใกล้จะได้แล้วเพิ่นว่าหล่นพี่น้องโอ้ยแมนเบิดอันนี้นะดำนี่ก็แมนซ้ำนี่ก็ถือว่าแก่แล้วพี่น้องแก่เลยนะแก่แล้วหล่นนะครับหล่นก้อนนั้นนี่ก็หล่นหลายนะหล่นหลายแห้งจะหล่นแบบนี้พี่น้องหัวแบบนี้หล่นหมดผมก็ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอันนี้ก็จะหล่นแล้วพี่น้องนี่หล่นแล้วเนี่ยหล่นแล้วเป็นแบบนี้หล่นเลยตรงโคนมันจะเน่าเนาะมันจะเน่าอันนี้ก็บ่เหลือจักหมากเลยบ่เหลือจักหมากเลยล้นลูกเป็นกองพี่น้องซ้ำนี่ก็ใกล้จะได้ขายแล้วนะใกล้จะได้ขายแล้วซ้ำนี่นะครับคือว่าก็เริ่มสุกเลยเนาะเป็นกินแล้วนะครับแปลว่ากินเป็นกินแล้วฮะต้องล่อผ่าให้มันสุกหรือว่าแดงเนาะแดงกว่านี้นะครับซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ก็บ่อยู่เนาะฝนตกหลายมือหลายลนครับเงาะนี่เป็นหมากไม้เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่บ่ค่อยชอบฝนนะครับบ่ค่อยมักฝนเนาะนะครับฉะนั้นเลยถ้าฝนตกหลายล่ะเฮ็ดให้คอนไม่หัวมันตัวนี้มันจะเน่าหรือเปื่อยง่ายแล้วก็จับบ่อยู่แล้วก็เฮ็ดให้หล่นลงมากันเน่าประมาณนี้พี่น้องหล่นหลายพี่น้องตอนคลิปที่แล้วนะที่ผมมาถ่ายให้เบิ่งจะเห็นหมากเห็นเงาะน้อยเนาะเต็มไปหมดเลยบัดนี้เห็นแต่ก้างเห็นแต่กิ่งเห็นแต่งานั่นล่ะหล่นหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับนี่ถ้าบ่ฝนก็ผมเชื่อว่าน่าจะเหลือเนาะอาจจะเหลืออาจจะย่างอยู่หลายกว่านี้นะครับเพราะว่าปีนี้ฝนหลายเลยนะครับฝนหลายแล้วก็เฮ็ดให้เงาะชนิดที่เป็นเงาะบ่ค่อยชอบฝนเขาเลยเฮ็ดให้หล่นอันนี้ก็หล่นพี่น้องเนาะหล่นหมดดำมันก็มีพี่น้องอุ้ยปีนี้หล่นหลายพี่น้องบ่แต่คงพอได้ก็หล่นเนาะแม่นหมดพี่น้องดำแม่นหมดเน่าเนาะถ้าบ่ฝนเนาะถ้าบ่ฝนเชื่อว่าน่าจะเรือหลายเนาะน่าจะเรือหลายคนนี้นะครับบ่เป็นอย่างเนาะปีนี้มันหล่นนะครับปีหน้ากำลังจะเจ้าของเนาะให้กำลังจะเจ้าของก่อนนะครับปีนี้มันหล่นหลายปีหน้าน่าจะบ่หล่นเด้อนะครับเอาที่มันหล่นไปแล้วก็เฮ็ดให้ต้นที่บ่ต้องมาหาอาหารเลี้ยงหมากเลี้ยงเงาะเนาะนะครับก็เฮ็ดให้มันปงใบนะครับปงใบยอดอ่อนขึ้นมานะครับจะได้มียอดทางขึ้นมาสูงอะไรโตไวๆนะครับต้นใดที่มีหมากแบบนี้เนาะเห็นว่าจะบ่ได้มียอดอ่อนทางขึ้นมาฉะนั้นแล้วก็เป็น
ก็เป็นการดีแบบหนึ่งพี่น้องเนาะเป็นการดีแบบหนึ่งที่มันบ่มีหมากแล้วก็เฮ็ดให้ยอดอ่อนทางออกมางามๆนะครับจะได้โตจะได้ใหญ่นะครับถ้าต้นใหญ่แล้วก็ต้นใหญ่ก็ถือว่าเฮ็ดให้มีกิ่งมีงาเนาะมีกิ่งมีงาแตกออกมาหลายแล้วก็เฮ็ดให้มากหลายเป็นดกนั่นเองนะต้นน้อยก็จริงแต่ถ้าว่าเห็นหมากจับหลายดกหลายมันก็บ่ได้หลายเวลาปิดขึ้นมานะครับฉะนั้นแล้วบ่เป็นหยังล้นปีนี้ปีหน้าเริ่มต้นใหม่นะเพื่อจะได้บ่เฮ็ดให้ต้นเพิ่นเจ้าอยู่หม่องเก่าเนาะจะได้บ่ได้ขยายบ่ได้โป่งยอดบ่ได้ทางยอดขึ้นมานะครับเห็นบ่กิ่งใดที่มีผลแบบนี้มันจะบ่ค่อยทางเนาะบ่ค่อยทางดอกทองยอดนะครับเนี่ยอันนี้คือกันนะเหลือแต่2หมากนะเหลือแต่2หมาก2หน่วยนะครับอันนี้บ่มีเลยโลนหมดอันนี้เหลืออยู่หน่วยหนึงเหลือหน่วยหนึงโลนหมดนะครับเห็นว่าตรงนี้จะบ่มีดอกเนาะบ่มีดอกมีหมากก็เลยเฮ็ดให้ยอดเฮ็ดให้ยอดทางขึ้นมางามเลยนะครับต้นนี้ถือว่าเท่าที่ผ่านมาเนาะจะเห็นอยู่หลายหน่วยกว่าเนาะหลายหน่วยกว่ายังบ่ล้นนะถือว่าล้นกกอื่นล้นหลายนะครับร้อยละอาจจะอยู่90%นะครับล้นนะครับ90%นะครับต้นนี้ถืออยู่ประมาณน่าจะ20เนาะน่าจะ20%นะคือว่ายังเหลือหลายอยู่ต้นนี้นะครับแต่ว่ายังอ่อนอยู่เนาะยังอ่อนอยู่นะครับยังอ่อนยังน้อยอยู่ถ้าได้เกนะครับยังทันได้ใหญ่เนาะทันได้ใหญ่เต็มที่อยู่นะครับแต่หลังเจ้าหลังมองเพิ่นกาสุกเลยเนาะหลายเจ้าหลายมองสุกแต่ว่าส่วนของผมนี่ย่างอยู่นะย่างบ่ทันได้สุกนะครับยังอ่อนด้วยซ้ำนะครับยังอ่อนนะครับบ่เป็นหยังเนาะอันใดล้นก็ล้นไปนะครับอันใดที่บ่ล้นก็ยังอยู่ต่อไปนะครับพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นดำเบิดพี่น้องเลยนะครับแม่นหมดเลยนะแม่นหมดเลยนี่นะขนาดมีใบตองห้องวันนี้น้อยเดียวนะทางในกับแม่นเน่าแล้วกับโบเห็นอาจจะโบเห็นเนาะแต่ว่าบางทีผมลอยฟังเนาะเหลืออยู่โบเฮิง10%สำเนาะเอาต้นใดที่ใหญ่กะมันใหญ่ปีหน้าอย่าโลนเด้อ ให้กำลังใจเจ้าของเนาะนี่อันใดที่บ่มีหมากจะได้มียอดอ่อนทางแบบนี้แล้วก็จะได้ปีหน้ากิ่งงาจะได้ใหญ่แล้วก็ออกดอกหลายเนาะนะครับต้นใดที่มีหมากแบบนี้นะมีดอกปีนี้แล้วมันจะบ่ค่อยแตกแหนงยอดออกมานะครับจะเป็นสันกุดุดแบบนี้นะบ่มียอดเลยนะครับอันนี้ก็คือกันเนี่ยมีหมากเลยล้นบ่มีดอกปีหน้านะครับอาจจะแตกอีกหม่องนึงเนาะตรงนี้นะครับปีหน้านะครับเอาต้นนี้ล้นหมดพี่น้องบ่เหลือเลยนะครับเมื่อว่าบ่เหลือเลยก็แม่นเนาะอาจจะเหลืออยู่ดำ10-20หน่วยประมาณนี้เนาะนะครับแต่ว่าพันธุ์เราเคยเห็นมันมีหมากมีผลจับหลายครับก็เลยว่าเห็นมันจะหลายแต่ว่ามันนี่บ่เห็นเลยเห็นน้ำหน่วย2หน่วยนะครับก็ถือว่าล้นหมดแล้วนะครับถือว่าใส่การบ่ได้แล้วนะครับผมเป็นเงาะโรงเรียนเนาะเงาะโรงเรียนนะครับใบจะเขียวงามนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อนะครับบ้านผมนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับปลูกธรรมชาติไม่ได้ตัดหญ้ายังไม่ได้ตัดพี่น้องเบิ่งเลยหญ้าหกนะปลูกธรรมชาติเลยนะครับตัดหญ้านะครับใบงามพี่น้องคุณนะทางใบแบบนี้ปีหน้านะครับปีหน้าน่าจะออกดอกออกหมากแล้วนะครับตัวนี้ก็งามพี่น้องงามนี่นะครับจังสิแหละผมว่าบ่มีหมากปีนี้ปีหน้าน่าจะมีหลายนะเพราะว่ามันจะได้ทางกิ่งงาใหญ่แล้วก็แตกเนาะแตกเป็นดอกเป็นกิ่งเป็นยอดอ่อนขึ้นมาหลายนะครับเอานี่ก็ประมาณนี้เนาะเงาะโรงเรียนของบาเสงนะครับผมขอบคุณหลายครับกำลังจะติดตามบาเสงนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับพาพี่น้องมาเบิ่งเงาะพี่น้องเอ้ยหลังจากฝนตกมาพายุข่าวลายมือเนาะพี่น้องเนาะเงาะหล่นเบิดพี่น้องเบิ่งแม่ป้าโต
เหลือแต่กิ่งงาแบบนี้แหละพี่น้องล้นหมดแล้วนะครับโอ้ยเบิ่งแน่อันดำๆนี่ก็แม่นนี่พี่น้องนะอันดำนี่ก็แม่นฝนนะฝนตกหลายมื้อติดต่อกันเนาะแล้วก็เลยเฮ็ดให้เงาะล้นนะครับอีกอย่างกับอย่างที่ผมบอกไว้เนาะก่อนหน้านี้เนาะผมว่าผมจะบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับก็เลย อาจจะมีผลตรงนั้นได้เนาะนะครับนี่แต่ล้นหมดพี่น้องนะถือว่าซ้ำนี่ก็ใกล้จะแก่เนาะใกล้จะแก่ใกล้จะโตเต็มที่แล้วมิแต่จะสุกนะสุกไปหนาก็เลยเฮ็ดให้ฝนหลายเนาะตรงหัวตัวนี้เนาะคอนมันจะเน่าและกายนี่แมงใหม่มาเจาะเนาะก็เลยเฮ็ดให้มันหล่นนะครับเนี่ยเป็นดำๆแบบนี้นะลูกขนาดนี้แหละนะครับไก่จะได้เลยเพิ่นว่าโลนพี่น้องโอ้ยแมนหมดอันนี้นะดำนี่ก็แมนนะซ้ำนี่ก็ถือว่าแก่แล้วพี่น้องแก่เลยนะแก่แล้วโลนนะครับโลนก้อนหน้านี่ก็โลนหลายนะโลนหลายแห้งจะโลนแบบนี้พี่น้องนะหัวแบบนี้โลนหมดผมบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะอันนี้ก็จะโลนแล้วพี่น้องนะนี่โลนแล้วเนี่ยโลนแล้วนะเป็นแบบนี้โลนเลยตรงโคนมันจะเน่าเนาะมันจะเน่านะอันนี้ก็บ่เหลือจักหมากเลยบ่เหลือจักหมากเลยนะโลนลูกเป็นกองพี่น้องซ้ำนี่ก็ใกล้จะได้ขายแล้วนะใกล้จะได้ขายแล้วซ้ำนี่นะครับคือว่าก็เริ่มสุกเลยเนาะเป็นกินแล้วนะครับแปลว่ากินเป็นกินแล้วฮะต้องรอผ่าให้มันสุกหรือว่าแดงเนาะแดงกว่านี้นะครับซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ก็บ่อยู่เนาะฝนตกหลายมื้อหลายลนครับเงาะนี่เป็นหมากไม้เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่บ่ค่อยชอบฝนนะครับบ่ค่อยมักฝนเนาะนะครับฉะนั้นเลยถ้าฝนตกหลายล่ะเฮ็ดให้คอนไม้หัวมันตัวนี้มันจะเน่าหรือเปื่อยง่ายแล้วก็จับบ่อยู่แล้วก็เฮ็ดให้หล่นลงมากันเน่าประมาณนี้พี่น้องหล่นหลายพี่น้องตอนคลิปที่แล้วนะที่ผมมาถ่ายให้เบิ่งจะเห็นหมากเห็นเงาะน้อยเนาะเต็มไปหมดเลยนะบัดนี้เห็นแต่ก้างเห็นแต่กิ่งเห็นแต่งานั่นล่ะหล่นหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับนี่ถ้าบ่ฝนก็ผมเชื่อว่าน่าจะเหลือเนาะอาจจะย่างอยู่หลายกว่านี้นะครับเพราะว่าปีนี้ฝนหลายเลยนะครับฝนหลายแล้วก็เฮ็ดให้เงาะชนิดที่เป็นเงาะบ่ค่อยชอบฝนนะก็เลยเฮ็ดให้หล่นอันนี้ก็หล่นพี่น้องเนาะหล่นหมดนะดำมันก็มีพี่น้องอุ้ยปีนี้หล่นหลายพี่น้องว่าแต่คงพอได้กับหล่นเนาะเมนมืดพี่น้องดำเมนมืดเน่าเนาะถ้าบ่ฝนเนาะถ้าบ่ฝนเชื่อว่าน่าจะเรือหลายเนาะน่าจะเรือหลายคนนี้นะครับบ่เป็นอย่างเนาะปีนี้มันหล่นนะครับปีหน้านะกำลังจะเจ้าของเนาะให้กำลังจะเจ้าของก่อนนะครับปีนี้มันหล่นหลายปีหน้าน่าจะบ่หล่นเด้อนะครับเอาที่มันหล่นไปแล้วก็เฮ็ดให้ต้นที่บ่ต้องมาหาอาหารเลี้ยงหมากเลี้ยงเงาะเนาะนะครับก็เฮ็ดให้มันโป่งใบนะครับโป่งใบยอดอ่อนโป่งยอดอ่อนขึ้นมานะครับจะได้มียอดทางขึ้นมาสูงๆอะไรโตไวๆนะครับต้นใดที่มีหมากแบบนี้เนาะเห็นว่าจะบ่ได้มียอดอ่อนทางขึ้นมาฉะนั้นแล้วก็เป็นการดีแบบหนึ่งพี่น้องเนาะเป็นการดีแบบหนึ่งที่มันบ่มีหมากแล้วก็เฮ็ดให้ยอดอ่อนทางออกมางามๆนะครับจะได้โตจะได้ใหญ่นะครับถ้าต้นใหญ่แล้วก็
ต้นใหญ่ก็ถือว่าเฮ็ดให้มีกิ่งมีงาเนาะมีกิ่งมีงาแตกออกมาหลายแล้วก็เฮ็ดให้มากหลายเป็นดกนั่นเองนะต้นน้อยก็จริงแต่ถ้าว่าเห็นหมากจับหลายดกหลายมันเกิดบ่ได้หลายเวลาปิดขึ้นมานะครับฉะนั้นแล้วบ่เป็นหยังล้นปีนี้ปีหน้าเริ่มต้นใหม่นะเพื่อจะได้บ่เฮ็ดให้ต้นเพิ่นเจ้าอยู่หม่องเก่าเนาะจะได้บ่ได้ขยายบ่ได้โป่งยอดบ่ได้ทางยอดขึ้นมานะครับเห็นบ่กิ่งใดที่มีผลแบบนี้มันจะบ่ค่อยทางเนาะบ่ค่อยทางดอกทองยอดนะครับเนี่ยอันนี้คือกันนะเหลือแต่2หมากนะเหลือแต่2หมาก2หน่วยนะครับอันนี้บ่มีเลยล้นหมดอันนี้เหลืออยู่หน่วยหนึงเหลือหน่วยหนึงล้นหมดนะครับเห็นว่าตรงนี้จะบ่มีดอกเนาะบ่มีดอกมีหมากก็เลยเฮ็ดในยอดที่ยอดทางขึ้นมางามเลยนะครับต้นนี้ถือว่าเท่าที่ผ่านมาเนาะจะเห็นอยู่หลายหน่วยกว่าเนาะหลายหน่วยกว่ายังบ่ล้นนะถือว่าล้นกกอื่นล้นหลายนะครับร้อยละอาจจะอยู่90%นะครับล้นนะครับ90%นะครับต้นนี้เหลืออยู่ประมาณน่าจะ20เนาะน่าจะ20%นะคือว่ายังเหลือหลายอยู่ต้นนี้นะครับแต่ว่ายังอ่อนอยู่เนาะยังอ่อนอยู่นะครับยังอ่อนยังน้อยอยู่ถ้าได้เกนะครับยังทันได้ใหญ่เนาะทันได้ใหญ่เต็มที่อยู่นะครับแต่หลังเจ้าหลังมองเพิ่นกาสุกเลยเนาะหลายเจ้าหลายมองสุกแต่ว่าส่วนของผมนี่ย่างอยู่นะย่างทันได้สุกนะครับยังอ่อนด้วยซ้ำนะครับยังอ่อนนะครับพอเป็นอย่างเนาะอันใดล้นก็ล้นไปนะครับอันใดที่บ่ล้นกายังอยู่โตไปนะครับพี่น้องเนาะพอเป็นอย่างมือดำเมิดพี่น้องเลยนะครับแม่นหมดเลยนะแม่นหมดเลยนี่นะขนาดมีใบตองห้องวันนี้น้อยเดียวนะทางในกับแม่นเน่าแล้วกับโบเห็นอาจจะโบเห็นเนาะแต่ว่าบางทีผมลอยฟังเนาะเหลืออยู่โบเพิง10%ซ้ำเนาะเอาต้นใดที่ใหญ่กะมันใหญ่ปีหน้าจะโลนเด้อ ให้กำลังใจเจ้าของเนาะนี่อันใดที่บ่มีหมากจะได้มียอดอ่อนทางแบบนี้แล้วก็จะได้ปีหน้ากิ่งงาจะได้ใหญ่แล้วก็ออกดอกหลายเนาะนะครับต้นใดที่มีหมากแบบนี้นะมีดอกปีนี้แล้วมันจะบ่ค่อยแตกแหนงยอดออกมานะครับจะเป็นสันกุดุดแบบนี้นะบ่มียอดเลยนะครับอันนี้ก็คือกันเนี่ยมีหมากในล้นบ่มีดอกปีหน้านะครับอาจจะแตกอีกหม่องนึงเนาะตรงนี้นะครับปีหน้านะครับเอาต้นนี้ล้นหมดพี่น้องบ่เหลือเลยนะครับเมื่อว่าบ่เหลือเลยกับแม่นเนาะอาจจะเหลืออยู่ดำ10-20หน่วยประมาณนี้เนาะนะครับแต่ว่าพันธุ์เราเคยเห็นมันมีหมากมีผลจับหลายครับก็เลยว่าเห็นมันจะหลายแต่ว่ามันนี่บ่เห็นเลยเห็นน้ำหน่วย2หน่วยนะครับก็ถือว่าล้นเบิดแล้วนะครับถือว่าใส่การบ่ได้แล้วนะครับผมเป็นเงาะโรงเรียนเนาะเงาะโรงเรียนนะครับใบจะเขียวงามนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อนะครับบ้านผมนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับปลูกธรรมชาติไม่ได้ตัดหญ้ายังบ่ได้ตัดพี่น้องเบิ่งเลยหญ้าหกนะปลูกธรรมชาติเลยนะครับตัดหญ้านะครับใบงามพี่น้องคุณนะทางใบแบบนี้ปีหน้านะครับปีหน้าน่าจะออกดอกออกหมากแล้วนะครับตัวนี้ก็งามพี่น้องงามนี่นะครับจังสิแหละผมว่าบ่มีหมากปีหน้าน่าจะมีหลายนะเพราะว่ามันจะได้ทางกิ่งงาใหญ่แล้วก็แตกเนาะแตกเป็นดอกเป็นกิ่งเป็นยอดอ่อนขึ้นมาหลายนะครับเอานี่ก็ประมาณนี้เนาะเงาะโรงเรียนของบาเซงนะครับผมขอบคุณหลายครับกำลังจะติดตามบาเซงนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ